ไม่ต้องสบายกระเป๋า ข้างในกว้างเลยนะครับอันนี้เรามาด้านในแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้เดินเข้ามานะครับไปดูด้านในข้างในค่าเข้า150ก็ถ้าถามผมแลกอะไรไม่ได้สูงนิดนึงนะแต่ว่ามันข้างในมันก็สวยครับมาได้มาครับกว้างมาก